สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมพ่อๆกับบาวหนวด Channel อีกคือเก่าครับเสียงเป็นมื้อๆบ่สำบายเด้อพี่น้องเจ็บคอครับก็ได้เมนูต้มหอยบักหอยจูบบักหอยขมนะครับกับเอ็นหมูเอ็นหมูตบมากับน้ำผักกับผักแก้มครับมีถั่วพูผักชีบักแตงครับมาแซ่บๆนำบ่าวหนวดครับผม